สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครัขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel Fanboy กับรีแคปครับ Burnout Syndrome ภาวะละคนหมดไฟ EP 3 EP ก่อนฉันพูดเยอะแล้ว EP นี้พี่ปอนพูดเลยค่ะ อ้าว นี่กำลังจะพูดว่าขอฟังก่อน นี่ไงป้ารู้ไงป้ารู้ เอ ทัน เพิ่งมาครับ ป้ารู้ทันพี่ปอนไงอยู่กันมานาน รู้ว่าพี่ปอนจะพูดประโยคนี้ก็เลยชิ อ่ะ ง ไหน ชิงก่อน ไหนป้าที่พูดเยอะมา1-2 แล้วพูด3ต่อเลย คือวันเนี้ยหลังจากที่เรารีแคปไปเมื่อที่แล้วเนาะเรื่องของเบิร์นเอาท์อะไรเงี้ยที่มันมีสามเอลิเมนต์ซึ่งคนเขียนก็บอกว่าคนเขียนไม่ได้คิดแบบนั้นยังไม่ได้คิดเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรมันไปได้แล้วคือพอเราเจอบทของวันนี้อีกเรารู้สึกว่ามันยิ่งโคตรตอบความเป็นตัวแทนของสามเอลิเมนต์เข้าไปอืเรื่อยมอืเหรอมเหรอ แต่คือความรู้สึกของฉันนะ พอดูอีพีเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าอาความเขาเรียกอะไรอาการเบิร์นเอาท์เหรอ อาการเบิร์นเอาท์มันมันมันเหมือนมันดีขึ้นไหมคือ เหมือนแต่ละคนมันไม่เครียดขนาดนั้นแล้วอ่ะอืมเบิร์นเอาท์ว่ามันหายได้แล้วมันก็ไม่ได้เป็นโรคมันเป็นซินโดรมเนาะมันเป็นภาวะอะไรอืเงี้ยแล้วก็มที่เราเห็นอย่างเอลเมนต์แรกที่เราคุยกันเรื่องของตัวจิระว่าเราเห็นว่าจิระเป็นตัวแทนของความสำเร็จในงานก็คือเป็นตัวแทนของแบบเกี่ยวข้องกับความสำเร็จก็คือว่าไม่สำเร็จสักทีฉันแบบไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยวันเนี้ยพอเขาแบบขายงานได้เห็นปะมันดีขึ้นอือืมมอืมมันชัดเจเรานนะว่าดีขึ้นสัมผัสได้ว่าเขานอกจากมันเขาเรียกอะไรอ่ะนอกจากความไม่สำเร็จในงานมันถูกแก้แล้วแค่ครั้งเดียวนะเขามีความแบบใช่ อยากที่จะทำงานอุ้ยสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือนึกถึงเวลาแบบคนเบิร์นเอาท์หรือเราก็ได้ที่มันรู้สึกไม่อยากทำงานมันอาจจะเป็นบางครั้งที่ทำงานไปก็ไม่ได้ถูกเห็นค่าทำงานไปก็ไม่รับคำชื่นชมมันก็คือเอลเมนต์นี่แหละคือความสำเร็จในงานแต่วันใดวันหนึ่งที่แบบไอเดียเราถูกซื้อหรือว่าเจ้านายชมหรือได้รีวอร์ดอะไรจากงานเห็นป่ะว่ามันดีขึ้นอืมอืมอืมแล้วนอจริงจริงกจากเขาได้การยอมรับจากงานแล้วเขาเริ่มมีความรักไงอุ๊ยเข้าไปด้วย เริ่มมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาด้วยอีกเข้าไปอีกอืคือเหมือนมามตอนเนี้ยทั้งงานประสบงานก็เริ่มมาความสัมพันธ์ก็เริ่มมาอืคือมมันดีเนาะแบบเป็นตัวแทนของเอลเมนต์นี้ที่ดี อืมใช่ยังไม่ดีหมดเลยนะพอพองานดีมีเงินอืมก็เลยเอามีตังค์ไปซื้อไปคืนเพื่อนอีกเย็นตาโฟเนี่ย ทะเลมากินตอนดีแคป 3 เซต3 ชุดในมื้อเดียวอะไรอย่างนี้ ก็จะเบิร์นเอา นั่งกินเย็นตาโฟทะเลอยู่ที่เพนท์เฮาส์ I mean I eat it out eat it all อืม นั่นแห พละรุ่งดีขึ้นนี้พรุ่งนี้ค่อยเอา แล้วคือเรารู้สึกว่าเขาเล่นแบบไม่ได้ท่าออกเยอะแต่การที่แบบน้ำตาคลอดีใจมีเงินไปคืนเพื่อนมันอืมโคตรดีเลยฉากนั้นสำเร็จแล้วการเล่นอ่ะแบบใช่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 ไม่หรอกพอเราดูตั้งแต่ EP 1มามีความรู้สึกว่าตัวของจิรายังไม่เคยทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลยสัอืกอย่าง มใช่แล้วพอครั้งนี้พอเขาทำได้แล้วเขาแบบเฮ้ยเพื่อนที่ดีกับกูมาตลอดแล้วแบบเราอย่างน้อยมีตังค์คืนเพื่อนแล้วว่ามันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เขาว่าน่าจะตั้งใจให้มันเป็นเนี่ยแล้วพอทำได้แล้วมันก็แบบดีใจน้ำตาไหลร้องแล้วคไห้นนั้นเห็นคุณค่าของงานเขาแบบมหาศาลไงไม่ได้มาบอกอืว่า10 บาทม20 บาทอะไรอย่างเงี้ยอืมมีถึงขนาดไปคืนมีไปเพื่อนอ่ะคืนเพราะเขายืมตอนนั้นยืมเพื่อนมาเท่าไหร่อ่ะ150,000นะถ้าลุงจำไม่แสผิดนห้าส่งแสนแถวๆนั้นน่าแสดงว่าฉันยืว่าได้มเยอะหลายแสนจำได้ว่าฉันอยากมีเพื่อนแบบนี้เพราะชียืมแล้วชีโอนพอชีปุ๊บพอยืมปุ๊บก็คือโอนเลยใช่ไหมป้าวันนั้นใช่ เออ ลุงป้ายืมเงินสัก150,000สิ ยืมไม่จุกป้า พี่ next จุกพี่จุกมันยังไม่แตกค่าโฟเน็กลีกมล้างหน้าป้าเลยลุงเออนั่ไม่ได้นแหละบอกผ่านค่ะ ป้าจะขายมันเลย150,000อ๋ออ่ะแล้วทีอันนี้นี้มาตัวละครพีมบ้างสิตัวละครรักพีมพีมอ๋ออ้าวรักมากคือสตอนเนี้ยรุปแล้วทุกคนพีมเนี่ยเลยทุกเรื่องรักทุกคนเลยงงตอนเนี้ยแอบไปหมดสงสัยเรื่องความเป็นพีมกับความเป็นพี่โตเออคือยังไงกันวะ
พอเหมือนพอดูซีนนั้นปุ๊บอ้าวสรุปแล้วคือพีมเนี่ยคือเป็นคนมาบำบัดนั่งปให้ระจำหรือว่ายังไงมาช่วยบำบัดคนที่เข้ามาเพราะว่าเหตุการณ์เบิร์นเอาท์เหรอหรือยังไงเพราะว่าพอเหมือนฟังพูดแล้วเหมือนมึงช่วยเขาเบิร์นเอาท์เขามาหลายคนแล้วมาถึงคนนี้เกิดอะไรขึ้นน่าอะไรอย่างเงี้ยจะรู้จักกันแล้วเหมือนเป็นคนที่คอยบำบัดให้อะไรอย่างงี้ปะเหมือนคือโตเป็นคนคัดกรองแล้วก็ส่งไปหาอย่างเงี้ยคือส่วนตัวมองว่าพอพี่โตเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเรารู้สึกว่าบาร์เทนเดอร์ที่แบบเวลาเราไปต่างประเทศเนาะแล้วก็แบบไปคนเดียวอะไรเงี้ยไปนั่งดื่มคนเดียวอะบาร์เทนเดอร์โคตรจะเป็นแบบนี้เลยคือไม่ว่าลูกค้าจะเป็นใครอะเขาจะคุยและฟังใช่และให้คำปรึกษาคือถ้าใครอยากรู้ความลับอะไรไปถามบาร์เทนเดอร์ ใช่ เพราะเขารู้ของลูกค้าทุกคนเพราะลูกอืค้าม จะชอบมาเล่ามานั่งบ่นระบายอย่างเงี้ยแหละเนาะป้าและใช่แล้วแต่พอตอน EP 1-2อ่ะเขาก็จะเล่าว่ามันจะมีหมายเลขโต๊ะอยู่ในการ์ดอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วให้ไปอืมที่หมายเลขโต๊ะเขาจะได้หมายเลขแล้วก็อืไปจับคู่มกับคนที่ได้หมายเลขเดียวกันเดียวกันอย่างนี้แล้วทีเนี้ยเนาะตัวจีระได้เลขนี้มาแล้วทีนี้สักพักหนึ่งตัวพีมก็เดินถือเลขนี้มาใช่ตอนคือมันก็นั้นเราก็คิดว่าเป็นลูกค้าทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแต่พออาจจะเป็นมาวันนี้ปุ๊บตัวพีมเองยังพูดเลยปกติกูเป็นคนบำบัดคนอื่นคือส่แต่วนตัวอาจวันนี้กูรู้สึกเหมือนเขามาบำบัดกูเห็นป่ะที่นางพูดพีมอาจจะเป็นลูกค้าจริงๆก็ได้แต่ว่ามาบ่อยจนสนิทกับพี่โตอ่ะหรือตัวเองโดนบำบัดจนแบบว่าหรือไม่ก็มาระบายกับพี่โตจนแบบอะไรอย่างนี้อืไปมแล้วก็เลยมาช่วยกันกับฉันคนที่มีภาวะเดียวกันอะไรอย่างนี้เนาะฉันอืว่าแอดมดิกหรอดิกอารมณ์แบบจริงๆเราไม่ได้เบิร์นเอาท์แล้วอะเอออ๋อแต่ติดสภาวะนั้นติดการมาที่นี่มาติคุยกับดการมาคนอื่นที่นี่อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ติดการแบบว่าหิ้วทุกคนกลับไป อือ่มานึกออกปะนึกออกมานึกคือแบบว่ามันมีทุกวันอะมาแล้วได้ทุกวันอะมาแล้วได้มาแล้วได้ตลอดอะไรได้อย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือหนึ่งครั้งหนึ่งคนจบเออเออครั้งหนึ่งคนจบอะไม่ต่ออืมไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่ามันน่าแต่พอมาเจอจีระแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นใช่มันดูมันไม่จบมันยังปิดงานไม่ได้ อืมทั้งที่อยากปิดงานไอ้คนที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้อยากปิดงานก็ได้หรืออาจจะอยากปิดงานก็ได้แต่ปิดได้ไงอืมแล้วเขาก็ปิดได้มาตลอดไงอืต่อปะมแต่พอมาถึงจังหวะเนี้ยคนเนี้ยมันคือแบบมันเป็นคนที่แบบโอ้โหแม่งทำให้เขาอยากปิดงานอะอืมแต่ปิดไม่ได้แล้วมันจนกลายไปเป็นความรู้สึกอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยจนรู้ตัวว่านี่แหละคือก่อนหน้าเนี้ยคือกูเป็นคนเหมือนแบบลักษณะเหมือนแบบกูเป็นคนบำบัดเขานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเหมือนเขาบำบัดกูอะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเพราะในบำบัดขณะเดียวการกันที่อืมปิดงานใช่ไหมการใช่ที่แบบใช่ว่าการที่ลากคนไปอะไรอย่าปิดงางนี้นอย่างนี้ถูกแล้วก็แล้วเราก็เห็นนะว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยของของน้องกันชื่ออะไรจีระกีฬาจิระจิเองระมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่มีเอฟเฟกต์กับคนคนเดียวอืมมันมีเอฟเฟกต์กับก่อก่อด้วยอืมนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะเป็นบุคคลที่เหมือนกับถ้าสมมติเราบอกว่าคนนี้มีหัวแม่มือสีเขียวหรือมือเย็นเป็นคนปลูกต้นไม้ขึ้นอะไรเงี้ยอารมณ์แบบนั้นนึกออกปะเขาน่าจะเป็นคนที่มีหัวใจอบอุ่น เป็นคนที่มีหัวใจอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าน่าจะเป็นคนที่เล่นเกมเป็นเพราะเท่าที่ดูบนโซฟาเห็นไหมเนี่ยเขาพูดคุยกับพีมอย่างเงี้ยรู้สึกแบบจริงๆแล้วดูเป็นวัยรุ่นมากนะดูยังเป็นนักศึกแบบเรียนกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมลีลามันดีจังวะ หมายความว่าวิธีการพูดวิธีการอะไรเงี้ยมันคือบทอ่ะมันแทงใจดำอยู่แล้วมันแทงในทุกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือแบบยั่วบ้างอะไรบ้างโดยที่แบบเข็ดยั่วฟันมานะกอ่ะท่านั่งอะไรท่าเอาอย่างเงี้ยล้วงเลิงอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันยั่วจังเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันส่วนตัวพี่ว่ามันจำเป็นจะต้องนะคนแบบเนี้ยมันจำเป็นจะต้องอยู่กับคนแบบเนี้ยอยู่กับคนแบบคือถ้าเลเวลต่ำกว่านี้อาจจะไม่ได้รู้สึกนึกออกปะเพราะว่ามันเหมือนแบบ
เขาไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าอยู่กับคนคนนี้มันเหมือนแมทช์กันอ่ะเหมือนปลั๊กถูกรางอ่ะแล้วปักบลักเขาพอดีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบไม่รู้นะคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าอย่างมันอาจจะเป็นน้องกันอาจจะเป็นเคมีกลางอะไรบางอย่างที่สองคนเนี้ยเวลาไปอยู่กับสองคนนี้แล้วเขาสามารถแบบทำให้สองคนนี้ฟีลรู้สึกเหมือนแบบอย่างที่อยากเป็นอย่างเงี้ยอย่างตัวก่อเองเนี้ยไม่อยากทำอะไรแต่อยู่ๆแม่งนอนหลับเฉยเลย ตอนคุยกับคนนี้แล้วทำให้คุณนอนหลับเฉยเลยว่ะ อืม คือแล้วเห็นไหมว่ามีการรวบรวมเสื้อผ้ามาอยู่บนเตียงด้วยนะแล้วก็ไปนอนแต่ไม่หลับ อืม นั่นหมายความว่าปัจจัยที่มันหายไปนะแวดล้อมนะปัจจัยแวดล้อมที่มันหายไปคือคนคนนี้เขาก็เลยต้องเรียกคนคนนี้กลับมา ในขณะเดียวกันนะการรับสายแล้วยิ้มอย่างนั้นน่ะมันคือแบบคนที่เราเล็งแล้วนะว่ามันจำเป็นจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะปะของพีมนะเนกออกไหมรับสายแล้วยิ้มแบบเหมือนที่เพื่อนร่วมงานชูถามแล้วคราวนี้ใคร เสือกเนี้ยเลิศบทเลิศเนี้ยฉันชอบไอ้ดีเลิศคือมันเราเห็นน่ะว่าเราเห็นว่าไม่ต้องถามว่าตัวละครตัวเนี้ยอยากทำอะไรทุกคนที่โทรมามันรู้ทันทีมันรู้ทันทีนึกออกไหมมันเห็นแล้วรู้สึกได้แบบเจอกั ไม่ น ต้องเฉลยเป็นคำพูดออกมา นึกออกไหมอย่างนี้มันเท่ อันนี้มันสื่อทั้งหนึ่งคือบทนะสองคือ body language ถ้ารับสายเราไม่ได้มีรอยยิ้มนั้นรู้สึกไหมมันก็จะไม่รู้สึกแบบนี้นึกออกปะแต่รับสายแล้วมีรอยยิ้มนั้นเพื่อนเลยจับโป๊ะได้ไงว่ามันรู้สึกอะไรเงี้ยคือไหนๆพี่ปอนก็มาแล้ว เรารู้สึกว่าถ้ามองดิวเนาะจากตัวลิฟเดย์มาจนถึงเรื่องเนี้ยเราว่าลิฟเดย์ดีแล้วนะ แต่วันเนี้ยมันมีเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้ที่ส่วนตัวเราตอบไม่ได้ว่าทำไมเรารู้สึกว่าเราชอบดิวในเรื่องนี้แบบมากขึ้นกว่าตอนลิฟเดย์ สิ่งที่ทำที่พี่รู้สึกเองนะที่พี่อันนี้คือส่วนตัวนะอันนี้วิเคราะห์จากส่วนตัวนะครับสิ่งที่พี่รู้สึกมากขึ้นคือดิวมี believing มากขึ้นสำหรับตัวละครเชื่อมากขึ้นสำหรับตัวละครคือส่วนตัวพี่ไม่คือถ้าสมมติว่าเป็นดิวอย่างเงี้ยจะให้มาจูบน้องกันนะในความเป็นพี่น้องกันนึกออกไหมมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ได้มีลีลาแบบนี้ไม่ได้มีการเข้าตัวละครแบบนี้การยกขาขึ้นมาแล้วเอามือล้วงเข้าไปในนั้นน่ะมันดูสมูทมันดูจนรู้สึกว่าเราเชื่อจังเลยอ่ะแล้วพี่เชื่อว่าเนี่ยมันเป็นคนแรกที่พีมมันนุ่มนวลขนาดนี้ปกติน่าจะไม่ได้แบบมีลีลาเล้าโลมแบบนี้ก็คือ อาจจะ มา ปิ ถึ ด ง จ็ ก็ อบ จัดอาจจะมีลาประมาณนี้แต่น่าจะไม่มีการยื้อหรือรั้งขนาดนี้นึกออกปะอันนี้มันดูมียื้อรั้งแล้วก็ดูแล้วมีลีลาแบบมีท่วงทำนองที่จังหวะเปลี่ยนไปจากเดิมที่เขาเคยจะเป็นเขาน่าจะเคยเป็นแบบนั้นน่ะมาก่อนแต่เนี้ยมันมีการทั้งยื้อทั้งรั้งทั้งแบบจังหวะจะเข้าไปหอมมันดูมีความแบบกูอยากเก็บคนนี้ไว้ตลอดเวลานึกออกไหมไม่น่าจะใช่แบบว่าฮึดหอมเลยปุ๊บเดี๋ยวคนนี้จบกูจบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีลีลาของแบบนั้นซึ่งส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเขาน่าจะเชื่อมากขึ้นจากผลงานก่อนๆเขาน่าจะเห็นแบบไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดนผู้กำกับแบบไปทำอะไรมาจนกระทั่งส่วนตัวพี่รู้สึกว่าสเตจของการแสดงของดิวอ่ะมันพอมันมี believing มากขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเห็นอยู่ในตาเหมือนที่ปกติที่เราจะมักจะเห็นมักจะบอกว่าแบบว่าพอเรารู้ว่าตัวละครตัวเนี้ยมันคิดอะไรปุ๊บอะมันออกในตาก่อนนะเนาะถูกไหมแล้วเราเห็นนะว่าในตาของดิวอะมันโฟกัสไปที่แววตาของพีมอะมันโฟกัสไปที่จิระแล้วมันโฟกัสแบบน่ารักอ่ะมันโฟกัสแบบเห็นไหมการที่เข้าไปเต้นในแบบไปเต้นเพลงขี้หึงอ่ะมันดูรู้สึกแบบตายห่าถ้าเป็นคนกำลังจีบอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้องเพลงดูแบบ
จีบจริงๆนะร้องเพลง คือ ดู กำลังจีบคนตรงหน้าด้วยเพลงขี้หึงอ่ะ ไม่ แล้ ได้ ว ไม่ได้เก๊กอะร้องเพลงไม่เก๊กเลยอะ ใส่เต็มที่ ใส่เต็มที่ใส่เต็มว่าเอาตรงๆนี่คือความมันคือฟีลแบบว่ากูร้องเสียงไปยังไงไม่รู้แต่ว่าในบรรยากาศแบบนั้นน่ะ นี่คือความรู้สึกที่กูใส่ไปเลยเต็มที่อะว่ากูไม่ได้ร้องเพลงเพื่อระบายหรือว่าแบบชอบเพลงนี้แค่นั้น แต่กูร้องเพลงนี้ เพราะว่ากูต้องการบอกคนตรงหน้า เออ มันเห็นน่ะมันเห็นความรู้สึกนี้อะแล้วมันเป็นเพลงแบบนั้นพอดี เนาะ มันเก๋ตรงเพลงนั้นพอดี body language นางก็พัฒนาขึ้นมากด้วยนะ เรื่องนี้อะทั้งสีหน้าด้วยนะ มันมีการ ถู ยก ก หน้าแบบว่ากล้ามเนื้อหน้าอย่างที่พี่ปอนเคยพูดอ่ะ อืม มันเปลี่ยนไปนะ ถูก เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปหมดเลย ค่อนดีแบบขึ้นดีมากขึ้นเอาใหม่ เพราะปกติอะวิธีการพูดของดิวอะดิวจะไม่ค่อยเปิดปาก ใช่ อ่า ใช่ แต่รอบเนี้ยเปิดปาก ใช่ นอกจากเปิดปากปุ๊บเนี่ยเรายังเห็นกล้ามเนื้อหน้าทำงานมากขึ้น ใช่ใช่ เราเห็นตาเราเห็นแววตาที่มันแบบโอ้โหตายห่าแล้วเรื่องก่อนๆเนี่ยกว่าจะพูดทีเนี่ยคือกรามส่วนล่างอะขยับแต่กรามส่วนบนไม่ขยับหน้าส่วนเนี่ยนี่วิธีการพูดของดิวเมื่อก่อน จะพูดแบบประมาณแค่นี้แล้วก็อยู่อย่างนี้แล้วก็มีแบบเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ล็อกเฟซล็อกที่แททู อืม แต่เรื่องเนี้ยมันดูมีการเดี๋ยวเงย เดี๋ยวเอียง เดี๋ยวค้อม ถูก เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกเฮ้ยเอา ว่ะ มีการเล่นมองด้วยตา ใช่ มองด้วยหางตามอง อะไร ด้วย อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยการแค่มานั่งรออย่างเงี้ยแล้วเก้าอี้ที่จัดอยู่ข้างบันไดที่นั่งรอมันหันด้านข้างถูกไหม เออ พอได้ยินเสียงประตูปุ๊บหันอย่างเงี้ย แค่เนี้ยเอาตรงๆนะแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่าดิวเล่น อืม นึกออกไหมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าดิวจะหันยังไง วันนี้คือดิวหันแบบนั้นเป็นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนดิวจะหันแบบนี้ นึกออกปะ เออ เข้าใจพี่ไหมวิธีการยกหน้าของเขาเวลาจะหันนะเขาจะหันอย่างนี้ แต่อันเนี้ยเวลาหันคืออายซ้ายมันมาก่อน อืม อายซ้ายมันมาก่อน ซึ่งมันทำให้พี่รู้สึกแบบโอ้โหแต่ความเท่ของมันอยู่ที่พร็อพด้วยนะที่ตั้งข้างบันไดแล้วเจจูยังบอกโอ้โหขนาดเก้าอี้ยังวางแบบไม่จมเลย อืม นึกออกไหมมันยังมีแองเกิลของมันที่มันสามารถแบบโอ้โหตายละเก๋แบบเก๋มากชอบดิวเล่นแบบ พัฒนาขึ้นมาเยอะอ่ะ ใช่ เยอะมาก พัฒนาขึ้นมาเยอะอ่ะแล้วก็คือตัวละครไม่เยอะนะแต่เอาเราอยู่หมัดเลย จริง เล่นแค่3ตัวละครน่ะนึกออกไหมเอาเราอยู่หมัดเลยแล้วตามแล้วเราก็เอาใจช่วยเอายังไง อันนี้เป็นขี้หึงแล้วไอ้ข้างหลังนี่คือยังไง โทรมาแล้วยังไง อืม แล้วหนูยังไงแล้วหนูจะยังไง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ สามเหลี่ยมที่โคตรมหัศจรรย์เลยเนาะ ถูกแล้ว แล้วเป็นสามเหลี่ยมที่สามตัวละครมันมีอะไรต่อกันทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่พุ่งเป้ามาหาจิระคนเดียวอ่ะเพราะตัวก่อกับพีมเอง มันก็อะไรสักอย่างอ่ะ มันก็มีอะไรอยู่ มันบอล คู่ กัน แข่ง ด้วยอะไรบางอย่าง มัน ใช่ มีอะไรบอลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งพี่รู้สึกว่าบทมันเท่อยู่แล้วเนาะ อืม บทมันเท่แบบ แล้วสังเกตไหมว่าซีรีส์อ่ะมันใช้ซาวด์แบบเสียงที่เป็นแบบเสียงปกติที่เราได้ยินน่ะ เวลา มีเสียง รถ มอเตอร์ไซ ผ่า ค์ น วิ่ง ได้มีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เสียงจริงอ่ะ เสียงจริงอ่ะเสียงจริง แต่ว่ามันเป็นเสียงจริงที่มันน่าจะไม่ใช่จริงนึกออกปะแต่มันรู้ว่าจะเอาเสียงเนี้ยมาใส่ เพราะว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่จริงนึกออกปะ อืม อารมณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันดูแล้วมันดูเป็นเหมือนมันทำให้เรารู้สึกเหมือนหนัง เพราะมันหนังอะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเนี้ย แล้วเวลาซีนที่เขาต้องการจะปั้นจะอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเราก็ค่อยๆใส่เห็นไหมเสียงคลิปหนีบกระดาษนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นออกมาแล้วมันรู้สึกแบบเท่จังเลย ชอบละเอียด เสียงพับผ้าเสียงสอวาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันดูยิ่งทำให้จริงมากขึ้นนึกออกปะ อืม มันดูยิ่งทำให้จริงมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่าคำว่าจริงก็คือ มันทำให้เราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเดียวกันกับตัวละครง่ายขึ้น ปีนของจิระกับก่อเนาะ อืม วาดรูปเนาะ ไปก่อมั่งปะเป็นยังไงทีนี้ จุ่มเป็นยังไงพี่ปอนสมบัติของคอยไหม การนอนไม่หลับของก่อ มันขึ้นอยู่กับความสบายใจหรือความเหงาหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งพี่รู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาไม่เคยแชร์ให้ใครฟังได้ แล้วก็ไม่เคยคิดจะแชร์ใคร คืออันเนี้ยเราเคยคุยกันไปเมื่ออีพีที่แล้วว่าก่อเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเบิร์นเอาท์ในเรื่องของการแบบลดทอนคุณค่าของมนุษย์ อืม เพราะก่อจะเป็นคนที่แบบไม่แคร์แบ็คลิสต์ไปเลย อืม ไล่ออกไม่อะไรเงี้ยคือไม่แคร์เลย แต่พอวันเนี้ยพอเขามีซัมบอดี้ที่เขารู้สึกว่าเขาแคร์อย่างจิระเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าคุณบัตเลอร์ยังบอกเลยนะว่า น่าจะ ดู เป็น แล้ ค วน พิเศ เป็น ษ คนพิเศษ เพราะเป็นคนแรกที่ไม่โดนแบล็คลิสต์ แล้วพอมันมีตัวละครที่เขาเห็นคุณค่าของมนุษย์คนหนึ่งขึ้นมา มันทำให้เขาหลับตาลงแล้วหลับไปได้ ด้วยพี่ว่าอย่างนั้นด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างพี่รู้สึกว่าก่อนน่าจะเป็นคนที่ไม่เคยได้แชร์ความรู้สึกเหล่านี้กับใคร ไม่เคย แม้กระทั่งลุงว่าแม้กระทั่ง พิมพ์ ที่ปรึกษา ก็ อ๋ คือ อ คุณหมอ ที่ปรึกษาคุณหมอ ที่เขื่อน ลุง เพ คิด ราะ ว่า เพราะ ขนาด เพราะประเด็นคือจริง ๆ แล้วพี่รู้สึกว่าเรื่องราวแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่น้องกันมันคือสิ่งที่จิราบอก อืม ที่แรกสิคุณไม่เปิดใจอ่ะ ผมกลับแล้ว แค่นี้ อืม อะไรอย่างเงี้ย อืม คือ ชอบ มัน ลีลานี้มากเลยนะคือไม่เปิดกันกูกลับ อืม ไม่วอลแวร์ไม่บังคับให้เปิดไม่อะไร วาด ทั้ง ไม่ นั้น ได้เนาะฉันวาดไม่ได้อะถ้า เอ คุณ อ ไม่รีแลกซ์อะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราเห็นว่าตัวละครมันมีเงื่อนไข อืม พอมันมีเงื่อนไขเสร็จปุ๊บตัวละครอีกตัวหนึ่งก็ต้องยอมทำตาม อืม พอมันทำตามปุ๊บกลายมาเป็นนี่แหละ คือการเปิดใจสเต็ปแรกเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เรายอมว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วเราทำตามแสดงว่าเรายอมแล้วถูกปะ อืม นี่แหละ ใช่ นี่แหละน่าจะเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่พี่รู้สึกว่าพอมันเริ่มเปิดใจปุ๊บมันเริ่มแชร์ริ่งพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่แชร์ริ่งจริงๆแล้วมันเป็นการแชร์ริ่งแบบเอาอดีตปัจจุบันและอนาคตมาแชร์ในซีนเดียว อืม มันคือเอาซีนของเขาบอกแล้วใช่ไหมเรื่องแบบผ้าโหลเขาไม่เคยหลังจากนั้นเขาไม่เคยใส่แบบคัสตอมเมดอีกเลย เนี่ยแล้วสิ่งที่เขาจะแชร์เนี่ยคือเนี่ยแหละมันแชร์จริง เพราะว่าหลังจากเนี้ยไม่มีมึงกูไม่หลับ อืมลด แล้วนางดันไปเจอแล้วไงวิธีที่ทำให้นางหลับโดยไม่ต้องพึ่ง นึกออก ยา ปะ คือตอนแรกเราคิดว่าการนอนบนกองผ้ามันทำให้เขา โอ้โห นึกถึงอะไรบางอย่างในอดีตเนาะแล้วหลับไปได้ มันก็ พอ น่าจะเป็น สรุปแล้วไม่ นาง ใช่ เปิดใจแหละ เพราะปกตินางก็คงอย่างที่นางบอกนางไม่อยากพูดถึงสิ่งเหล่านี้มันนางจะทำให้นางนึกถึงคนที่นางคิดถึง อืม สิ่งที่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ถูกทำร้ายมาโดยตลอดถูกปะถูกทำร้ายมาก่อนคอลแลบมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเบิร์นเอาท์ขั้นสุด อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องมีมากๆ คือเกราะป้องกันตัว แล้วน่าจะถูกทำร้ายโดยมนุษย์ ถูก แล้วก็พี่ว่าน้องกันเหมือนแมงหวีที่น้องกันบอกอะมันบินเข้าไปใต้เกราะได้ไง อืม นึกออกปะ แมงหวี เขาไม่ เกาะข้าง เขา ฝา ไม่ได้เป็นถือหอกถือดาบนึกออกมา แมงหวีอะไร ท่า เซ็ก แมงห ซี่ วี่ ขนาดนั้นวะ พี่บอลท่าแมงหวี คิดซะว่าผมเป็นแมงหวีตัวห แต่ นึง เกาะ แต่เกาะแบบโอ้โห เลิศ ฉันชอบ ลูก ใช่ เกิ สิ ดจะ จุก จุก กี้ดูสายตาน้องกันด้วยว่าเขาเป็นแมงหวีมองอะไร งงไปหมด อารมณ์เสีย ก็มอง เล่น สิ่ง เกิน ที่น่าสนใจ มองส่งที่ เกิน ทำ ไป ให้นาง มาก ของขึ้นไงนางยอมรับตรงๆเห็นปะล่ะว่าทำให้เป็นคนแรกที่ทำให้นางของขึ้น แล้วอยาก พี่ว่าจริง ๆ แล้วว่าอาจจะไม่ใช่ นี่คือหนึ่งอย่าง การมีอารมณ์ซัมเมอร์ซอลทางเพศเนี่ย อืม กับการมีอารมณ์ทำงานศิลปะเนี่ย อืม มันเฉียดกันมากเลยนะ มันอาจจะใกล้เคียงกันสุดๆ แต่ว่าด้วยความที่ลายเส้นแล้วก็รูปที่น้องกันวาดจิราวาดนะมันออกแนวนี้ มันก็เลยแบบว่ามันต้องใช้อาร์ตไดรฟ์ของตัวละครที่มันมีสภาวะแวดล้อมแบบเนี้ยมาไดรฟ์ให้มันออกไปถูกปะล่ะถ้าสมมติว่าจะแบบว่าเธอมีแบบนี้ปุ๊บแล้วไปวาดแบบดอกบัวแบบโมเน่มันก็ไม่ใช่ถูกไหมนึกออกปะมันคนละอย่างมันคนละเรื่องอารมณ์แบบประมาณนั้น พี่ว่าแต่ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้ปุ๊บอันเนี้ยมันพอมันถูกจุดประกายขึ้นมาปุ๊บแล้วคนที่มันเป็นศิลปินจริงๆมันเก็บไม่อยู่นะมันต้องเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้แล้วถ่ายทอดเลย อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันต้องถ่ายทอดเลยแล้วมันมาเหมือน
มันเหมือนตอนนั้นมันกำหนัดแต่ตอนเนี้ยกูกำดินสออะเนื้อออกมาแล้วล่างใส่ไล่ใส่อะไรอย่างงี้เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ว่ามันเป็นวิธีการระบายอย่างที่น้องกันบอก มันไม่ใช่แค่ระบายออกแต่ว่ามันเป็นการระบายทางอารมณ์ด้วยมันออกหมดมันไล่ออกหมดอะไรอย่างเงี้ยวิธีการแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันทำแบบนี้ปุ๊บอะมันทำให้เราเข้าใจว่าแบบว่าวิธีการทำงานของศิลปินคนเนี้ยมันต้องการเรื่องราวแบบนี้มันต้องการอินสปิเรชันมันต้องการบางอย่างที่มันทำให้เขาแล้วสามารถจุดเขาได้แล้วคนที่จุดเขาได้คือก่อมันเป็นความสัมพันธ์แบบที่แบบตัวละครอาจจะยังไม่รู้ตัวนะแต่คนที่รู้คือทัศสอนค่ะทัศสอนรู้ค่ะทัศสอน เอมมี่ เพื่อนรู้ค่ะว่ารูปเนี้ยมึงวาดได้ยังไงนึกออกไหม นางเลยเชียร์ให้กลับไปใช่ไหม นึกออกไหมแล้วนางแล้วพี่เชื่อว่าตัวละครอย่างจีระเองอ่ะมันจะต้องมีคำนี้ว่ะอีเหี้ยกูวาดแบบนี้ได้ไงวะเพราะว่ามันจะต้องมาจากอย่างนี้แหละมันเป็นคนที่ทำให้กูจำได้ว่าสภาวะทางอารมณ์ของรูปอ่ะมันจะสื่อยังไงแล้วกลับมาวัดที่ห้องนะรูปแรกเห็นไหมรูปแรกกลับมาปุ๊บก็คือโอ้โหสุดวาดออกมาแล้วจินตนาการออกเป็นการท่านั้นด้วยนะเพราะก่อไม่ได้อยู่ท่านั้นนะตอนนางเห็นนะแค่ลุกขึ้นมาจากอ่างแค่ลุกขึ้นมาจากอาบน้ำใช่แค่นั้นเลยแล้วกลับบ้านไปก็จินตนาการมาเป็นนี่แหละจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะจุกกี้เนาะจริงๆที่เป็นไม่ใช่อย่างนั้นเหรออันนั้นคือโอเคซึ่งน้องกันเล่นมันแบบวิธีการเล่นของน้องกันมันพี่จะบอกว่าไงดีวะมันเท่เนาะเรื่องเนี้ยน้องกันคือวิธีการเล่นของน้องกันเรายอมรับกันอยู่แล้วเพราะเป็นน้องกันเป็นคนที่มีความสามารถเรื่องการแสดงแต่น้องกันเล่นเรื่องนี้อีกแบบหนึ่งการเลือกวิธีเล่นของน้องกันการดีไซน์ตัวละครของน้องกันอีกแบบหนึ่งอันนี้มันมีความเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่ต้องปั้นเยอะสุดคือน้องการเล่นตัวละคร100 ตัวก็ไม่เคยเหมือนกันสักตัวถูก ซึ่งอันนี้อีกนิดนึงนะเพราะตัวพี่รู้สึกว่าตัวละครอย่างที่มันผ่านมาของน้องกันนะแบบวิธีความแบบแสดงออกความอ่อนแอของตัวละครเช่นร้องไห้อย่างเงี้ยจากคนละเรื่องเดี๋ยวฟังตัวเนี้ยแบบพอฟังปุ๊บเฮียแม่งแบบปึ๊บแล้วร้องไห้อ่ะจำได้ไหมที่โทรคุยกับเพื่อนอ่ะลองพวกเราอ่ะลองคิดกันดูไหมว่าตัวละครตัวนี้รู้สึกอะไรดีใจอิ่มใจใช่ไหมอ้นว่าไงไม่รู้ดิก็น่าจะแบบดีใจแหละดีใจจุกกี้ว่าไงว่าอย่างนั้นก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเหมือนคนมันเบิร์นเอาท์แล้วพอแบบเฮ้ยมันได้รับความสำเร็จครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใจด้วยหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบมีความหวังใจในตัวเองรอดแล้วเนอะใช่รอดแล้วคือสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกนะว่าตัวละครตัวเนี้ยแม่งแบบรู้สึกแบบเนี้ยเพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮียกูเดินมาไม่ผิดทางนี่ว่านึกออกปะสมมุตินะเป็นศิลปเรียนมาปุ๊บแล้วเป็นศิลปินแล้วขายรูปไม่ออกเลยในชีวิตอะทำไงวะรู้สึกผิดป่ะในชีวิตนึกออกกูไม่น่าเลยมันจะคำนี้มันจะผุดขึ้นมาในหัวแน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นมาปุ๊บพี่รู้สึกแบบอันเนี้ยมันเหมือนมันบอกเขาอะว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาทำได้มันทำได้จริงๆมันมีคุณค่าจริงๆมันมีคนเห็นจริงๆแล้วเบิร์นเอาท์มันถูกคลายเนาะมันถูกไขแล้วเนาะรู้สึกว่าแต่วิธีการที่น้องกันเล่นน่ะเขาไม่ได้เล่นแค่แบบเนี้ยอย่างเดียวคือความรู้สึกพี่นะคือถ้าสมมติน้ำตาตัวนั้นมันออกมาแบบไอ้เหี้ยกูดีใจชิบหายเลยแล้วร้องไห้โฮอีกแบบหนึ่งนึกออกมาแต่วิธีการคือคุยกับเพื่อนคุยแล้วมันลื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเปาะดูดิคือมันเลือกจังหวะได้อ่ะเข้าใจพี่ป่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วมันควรจะร้องไห้อ่ะถ้าสมมติว่าเล่นเลเยอร์แรกร้องไห้ตั้งแต่อะไรคะเห็นเงินโอนแล้วก็ค่อยโทรไปบอกเพื่อนว่ากูขายงานได้แล้วก็ปึ้งเงาะปะนี่คือเลเยอร์แรกแต่
แต่พอเลเยอร์ที่มันเป็นตัวละครแบบเนี้ยเป็นตัวละครแบบจิระมันจะไม่ได้เอ็กเพรสขนาดนั้นถูกปะมันดูแล้วเก็บอย่างที่บอกเขาเล่นเกมเป็นเขาก็เลยแบบว่าเรียบเรียงใหม่คุยกับเพื่อนจึบปุ๊บขึ้นมาตื่นปั๊บแล้วเคาะปล่อยพี่ว่าเนี่ยมันคือแบบโหวิธีการเล่นแม่งแบบว่ะเจ๋งว่ะแล้วประกอบกับไม่รู้คุณนุชชี่เขาอยากได้แบบอารมณ์แบบนี้แล้วไดเรกไปหรือเปล่าว่าอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราต้องการทำให้หรืออ่ะเป็นจิระเราจะยังไงเล่นมานึกออกปะอันนี้คืออยากรู้เลยอะอยากรู้เลยเพราะว่าโอ้โหมันดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันถ้าดีไซน์ตัวละครแบบเนี้ยมิติเดียวเอาไม่อยู่นึกออกปะเขาตีความแบบโอ้โหต้อง1ต้อง2ต้อง3แล้วค่อยปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกโอ้โหยังไม่วางแผนมาอย่างดีมากแล้วสังเกตไหมว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่มีการยืดเยื้อบทไม่มีการเทคไทม์บทต่อกันชับเห็นไหมไม่มีการแบบว่าทิ้งเพื่อแบบว่าแล้วเขินเหรอไม่มีเขินเหรอเนี่ยเห็นไหมจำได้ไหมมันดูรู้สึกแบบเฮ้ยชีวิตมันต้องเร่งขนาดนั้นเลยเหรอวะสังเกตไหมวันนี้คือความเป็นจริงดูไม่ใช่ซีรีส์เลยเพราะมันดูไม่มีการแบบใช้เรื่องราวหรือว่าทัมมิ่งมาดึงนึกออกไหมเดี๋ยวค่อยแบบว่าดึงแบบนี้ปุ๊บแล้วค่อยใส่เพลงเข้ามาไม่เอาเสียงจริงทำจริงมาแล้วใส่ให้มันเป็นแบบนี้ให้ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ไปเลยมึงเถียงเพื่อนมึงปล่อยให้เพื่อนด่าปะนึกออกปะส่วนปะคือแบบว่ายิ่งส่วนเร็วกูยิ่งชนะนึกออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกมันจริงไงอย่างที่พี่บอกอะมันยิ่งจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องกันเล่นแบบนี้จุ่มค่ะหายใจไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนวิธีการพูดไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนความนิ่งไม่เคยนิ่งแบบนี้มาก่อนคาแรคเตอร์มันอาจจะทำให้ตัวจุ่มมาดูนิ่งเพราะว่ามันจะต้องดูแบบว่าเมายานอนหลับนะอารมณ์แบบว่าเมายานอนหลับตลอดเวลาพอต้องเทคยานั่นนี่นู่นส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหเล่นขนาดเนี้ยต้องเป็นดูแบบไม่มี energy แล้วนะนึกออกปะตื่นมาที่มึนยานอนหลับมันรู้เลยว่าตื่นมามึนเธอเล่นยังไงวะตื่นแบบคนมึนๆน่ะเล่นไม่ได้นะเล่นมาแล้วตื่นมามึนแต่พลังการแสดงเป็นไงเข้าใจพี่ป่ะเข้าใจพี่ไหมนี่แหละประเด็นคือเฮียถ้าสมมุติเราเดินงอมเดินทรงไปเรามี energy ป่ะมันไม่เหลือแล้วเนอะแต่เนี่ยวิธีการเล่นแบบนี้แม่งเสือกแผ่ energy แฝงออกมามันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าโอ้โหเฮียนี่ขนาดเล่นแบบตื่นมาแล้วซึมแบบมึนยานะมึงเล่นขนาดนี้เลยวะแบบโอ้โหเนี่ยลองดูดิคือถ้าสมมติว่าคนมันจะตายเราจะรู้สึกว่าพอมันจะตายปุ๊บเหมือนแบบ energy มันจะหายไปเลยเนาะมันจะดรอปไปเลยแต่คนที่มันจะตายแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหสะท้านไปหมดได้เลยเนี่ยคือ energy แฝงพลังงานแฝงที่มันมาพร้อมกับการแสดงที่เข้าถึงอันนี้คือแบบโอ้โหอีเสื้อเสื้อยืดง่ายๆงงๆที่มันเป็นเสื้อแบบโรงงานซ้ำซากคอแดงตัวขาวมากับกางเกงในตัวเดียวเดินยมออกมาแบบนั้นน่ะถ้าไม่มี energy ทางการแสดงเป็นไงน่าเบื่อนะหลับปะหลับนะถ้าไม่มี energy ออกมาเลยคือซีนนี้คือหลับนะเพราะไม่มีอะไรเอาตรงๆนะขอโทษจริงไม่มีเหี้ยเลยค่ะคนเดินออกมาคนนึงแบบงึ้งอ่ะงึ้งเลยคนนึงอ่ะแต่ดู energy ดิถึงเราดิโอ้โหเนี่ยโอ้โหคือแบบพี่แบบบอดี้ไลน์ที่เปลี่ยนไปมากวิธีการเดินของจุ่มก็เปลี่ยนไปจุ่มไม่ได้เดินแบบนี้นะปกติชีวิตจุ่มไม่ได้เดินแบบนี้นะจุ่มเดินเต็มเท้ามากขึ้นเดินช้าลงเรื่องเห็นไหมเห็นสังเกตไหมปกติจุ่มเป็นประเภท alert นะ hyper energetic นะเรื่องออกมาคือแบบโอ้โหแบบสุดๆแต่ดูวิธีการเดินนี่แล้วดูวิธีการค้อมตัวตอนนั่งหลังนั่งสระว่ายน้ำดิโหแบบนี่อะไรเนี่ยอะไรกันขนาดนั้นเนี่ยเหมือนคนหมดอะไรตายยากอะเนอะเหมือนคนหมดอะไรตายอยากที่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะเหมือนเราดูหนังแบบ
ไอ้เหี้ยมึงตัวนี้ตัวอะไรวะ แต่ทำไมมึงดึงดูดกูจังวะ เป็นคนรวยที่รวยอะรวย แต่ความสุขอยู่ไหนไม่รู้ เออ อืม ดูแล้วรู้สึกแบบตัวละครตัวนี้มันสีอะไรกันแน่วะเนี่ย มันแบบกูมองไม่ชัดเลยมึงจะดำไหมมึงจะเทาเข้มไหมหรือมึงจะเทาแบบอ่อนวะหรือว่าจริงๆแล้วมึงขาวแบบมันไม่เหลืออะไรเลยมันซีดมึงแบบขนาดไหนวะอะไรเงี้ย มันดูไม่ออกเลยนะ แต่ไอ้ความที่ดูไม่ออกมันโคตรจะมีเสน่ห์เลยเพราะว่าพลังทางการแสดง แล้วเป็นพลังทางการแสดงที่ ถ้าขั้นก่อนของจุ๋มคือ advanced acting ที่ให้ใน Not Me นะที่พี่เคยให้ใน Not Me นะขั้นนี้พี่ถือว่าจุ๋มเป็น professional แล้วนะ อืม คือมันรู้สึกไหมพลังแฝงมันส่งมาถึงเราทำให้เรารู้สึกร่วมไปด้วย อืม เนี่ยนี่แหละ นี่แหละ ใช่ ขั้นนี้ ใช่ แล้วอีจังหวะที่พูดหลังจากที่ตื่นมาด้วยพี่ปอนน้ำเสียงที่ใช้พูดน่ะ แล้วกับการแสดงออกมาตอนที่พูดกับจีระว่าคุณมาทำอะไร เห็นไหมจุ๋มพูดชัดขึ้น อืม แสดงว่านี่คืออะไร ฝึกฝนและใส่ใจ ใช่ เขามีต้นทุนแบบนี้ จุ๋มบอกว่า แบบนี้ ผมเพิ่งตื่นนอนมาพอดีครับ ไม่มันต้องฝึกมันจะตื่นนอนมาพอดีนั่นคือซีน แต่ว่าฝึกฝนของจุ๋มวิธีพูดของจุ๋มเวลาเราเคยคุยกับจุ๋มอย่างเงี้ยหรือว่าจุ๋มพูดอะไรเงี้ยจุ๋มไม่พูดอย่างนี้ถูกปะล่ะ อืม ลิ้นไม่ใช่แบบนี้คำการงับวิธีอ้าปากไม่ใช่แบบนี้ถูกปะ อืม ใช่ อืม เนี่ยแล้วเจอเรื่องนี้เข้าไปอ่ะโคตรเปลี่ยนน็อตมียังมีความจุ๋มนะ มีอยู่ ยังมีนะแต่เรื่องเนี้ยเห็นจุ๋มไหมพี่ไม่รู้นะว่า1-2เห็นหรือเปล่าแต่พี่ EP3 พี่ไม่เห็นจุ๋มเลย เงาไม่แลบเลย ประมาณนี้แหละ1 กับ 2คล้ายๆกัน โอ้ แต่มันจะมีความดาร์กกว่า dark กว่า ทึมกว่า มีความดุกว่านี้ energy กว่านี้ อืม ใช่ไหมคือว่า aggressive ก ด้ ว่า วย นี้มา เอ ความ อเออเออ อาจจะด้วยความที่ EP เนี้ยมันเป็นการอัพมันเหมือนกับปลดล็อกของ น่า ตัว จะ ละ นา คร รีแลกซ์ ทั้ง ขึ้น หมด ก่อนหน้านี้คือ เอ นางติด อ ติดประตูสนิทมากเลยไง EP เหมือนปลดล็อก EP จากอาการเบิร์นเอาท์ที่เราคุยกันเนี่ย คือ แหละ ห แต่ นึ่ง ละ กับ คน สอง ปลด อะ กันหมดเลย 1 กับ 2ตัวละครเบิร์นเอาท์จริง ใช่ คือนาง อืม ปิดทุกอย่างปิดหมดเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเริ่มคลี่คลาย เพราะเราเห็นตัวละครทุกตัว ใช่ คลี่คลายหมดเลย ใช่ใช่ เพราะอย่างของดิวอย่างเงี้ย ก่อนอันนี้ก็มีความเครียดเรื่องแบบเฮ้ยทีมจะถูกยุบว่ะ ๆเครียดงาน พอมา EP นี้มาปุ๊บเคลียร์กับก่อละชนะและไม่ถูกยุบและ เหมือนตัวละ ส คร บาย เจอ ขึ้น ไม่ได้ไม่ เจอ ถูก ทาง ยุ อบ อก นะ ในปัญหาเนาะ แค่ขอคิดดูก่อนด้วยนะ อืม แต่ ดู ก็คืออย่างน้อยก็ ดู คื มี อ แสงสว่างอ่ะ มันยังเห็นแสงอ่ะ คือทุกตัว ก็ ละ เล ค ย รมี relax โซลูชัน กัน ห ห ม ม ด ด เลย ใช่ ก่อ คน เอง ดูก็เลยดูรีแลกซ์ไปด้วย ก่อเองก็ดูมี ก็นอนหลับ นอนหลับ ได้ แล้ว อะไรอย่างงี้ ใช่ มันเป็นเพนพอยต์นะของคนนอนไม่หลับ ตัวอง นะ ก็มีความภาคภูมิใจในงานตัวเองนะ จริง อืม จริง มี จริ ควาง มเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ได้โท นี่ น ไงอย่างที่ ซีรีส์มันเลยดูเนาะดูรีแลกซ์ขึ้น มันดูไลท์ขึ้น แล้วอย่างที่พี่ปอนบอกว่า น้องๆเล่นกันจนที่เราอะไปรู้สึกร่วมกับเขาพอตัวละคร ใช่ มันรีแลกซ์เราก็รีแล เรา กซ์ ก็รีแลกซ์ ไปด้วย ม ดูไม่ตึงเหมือน1-2ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่าวิธีการตึงของ1-2พี่ว่าน่าจะเป็นวิธีการตึงแบบ energy ของการแสดง ใช่ แต่พออันนี้มันคือดู ใช่ รีแลกซ์ ใช่ แล้วมันกลายมาเป็นแบบว่าโอ้โหแบบ เราไหลไปกับตัวละครได้ด้วยอ่ะเรายิ้มไปกับตัวละครด้วยเนาะตอนที่เขาแบบ ใช่ เขาได้เข้าเข็มกันอ่ะ มันเลยทำให้ แล้วก็ ฉากที่ตัวของพีมอะที่มาจีบจีระอะเราจะหวีดได้เต็มที่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะพี่ว่า1อย่างเลยอะที่พี่รู้สึกว่าตัวละครของจิระที่ได้ใจจุ่มไปอะ ได้ใจก่อ ได้ใจขอโทษ ตัวละครของจิระที่ได้ใจก่อไปอะเพราะว่าก่อนที่มันจะคำว่าได้ใจอะคำว่าฮาร์ดอะมันมีคำว่าเฮียอยู่ข้างในด้วย อืม อืม มันฟัง แล้วมันได้ฟังในเรื่องราวของคนคนนี้อย่างจริงใจไง อืม แล้วอย่างไม่ได้มีอคติเพราะเขาบอกว่า เขาเป็นแค่แมลงตัวหนึ่ง อืม เข้าใจพี่ป่ะเนี่ยคือสิ่งที่แบบ จุกกี้ ชอบมาก เลิศมั ถ้าน เปรียบเทียบอย่างนั้นนะคือไม่ว่าแมลงอ่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ มันก็ไม่มีทางที่ไปเอาไปออกไปจากห้องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ก่อนอยู่ มัน ตรง ได้ เนี้ย ความไว้วางใจขึ้นมาเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะ
ฉันไม่มีพิษภัย เอ เป็น อ แมง ฉัน อี ไม่มี ตัว พิษ หนึ่ง ภัยอะไรอ่ะ รำ อัน คา น้ ญ อย หน่ นะ อยคันหน่อยแต่เอาเหอะ เออ จริงๆแล้วมีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ขอดูสักอีก1 EP แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันชวนเลย นี่ ก็ แต่ ได้ เมื่อ เผื่อเธอ กี้ ไม่ อะ อยู่ ตอนรีแอคอะ แรง แอบได้ มาก ยินพี่ปอนพูดถึงซีนนั้นน่ะ เลยอยากจะรู้ว่าพี่ปอนมีอะไรจะพูดไหม ซีนแม่ ซีน บ้า อะ น ไร ถูพื้นน่ะ ไม่มันก็คือแบบว่ามันจำเป็นจะต้องที่แบบว่า เธอการปิดฟลอร์โดยที่มันไม่ทำให้แขกแบบรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เออ นึกออกไหมมันคือการปิดฟลอร์แบบมีชั้นเชิงอ่ะ ก็คือ แล้ ไม่ ว ได้ เนี่ย แค่เอาป้ายมาวางถู เอก ปะ อ ไม่ใช่แค่เอาป้ายมาวางอ่ะ แต่ว่าคือแบบต้องเอาแบบซีนแม่บ้านมา ทำให้ เล่น เห็น อ่ะ เนาะ เอ ทำให้ อ เห็น ทำให้ ว่า เห็น เฮ้ย ว่า มันต้องปิดจริง ๆ ใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าสถานที่เนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโรงแรมหรือแบบเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าบอกว่าอะไรนะสระว่ายน้ำถูกปิด แบบถูกใช้ private แขกในโรงแรมแขกในที่นั้นจะรู้สึกยังไง อืม แล้วกูล่ะไม่แล้วกูก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถใช้ facility นี้ได้นี่ อืม แล้วทำไม Facility ถูกป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันเอาแบบนี้เข้ามาปุ๊บอะมันเหมือนแบบ เนี่ย มันมีความกว่าของคนที่วางแผนให้ อืม มันมีเชิงของนึกออกไหมคือถ้าสมมติว่าอันนี้คือปิดนะเป็น close นะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเบสิกมาก แต่อันเนี้ยเล่นเอาแม่บ้านกับป้ายเวทมาวางนึกออกปะมันทำให้รู้สึกว่ามันคนที่ได้มาใช้บริการคือก็ต้องจำนนด้วยสถานการณ์ แล้วมันให้เหตุผลได้อย่างแบบแยบคายว่าอ๋อโอเคเขาทำความสะอาด อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาเข้าจริงคือสระปิดให้ private อี2 คนนั้นไหว้ค่ะ อืม คือมันเป็นความแบบโอ้โหบทนอกขนาดนี้เลยเหรอ แล้วบทไม่ได้เขียน แต่เอาภาพมาเล่าเรื่อง อืม เก๋ไหมล่ะ แล้วก็ซีนเล็กนิดเดียวนะ ถ้าพูดถึงอะ ถูกเนี่ยมันเป็นซีนเล็กนิดเดียว ถ้าเราคิดตามอ่ะมันจะแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอวะ เชิงของบทเอาขนาดนี้เลยเหรอวะแสดงว่าก่อ มันไม่ได้รวยอย่างเดียว ถูกไหมก่อมันมีทุกอย่างวางแผนหมด อืม สามารถทำให้เราเห็นได้ว่าแบบว่า เนี่ย วิธีการปกปิดการมีตัวตนของมันเนี่ยทำได้อย่างแนบเนียน อืม เพราะเขาไม่อยากเจอใครถูกปะ ใช่ อืม แล้วเนี่ยวิธีการไม่เจอใครของเขาขนาดชื่อที่อยู่เพนท์เฮาส์อีพนักงานที่นั่นยังไม่รู้เลยค่ะ อืม ยกเป็นคุณพ่อบ้านเนาะ นี่ไง นี่คือ คน เล เดี เย ย อ ว ร์ที่ เลย 1แล้วนะ พอพาขึ้นไปปุ๊บสระว่ายน้ำถูกปิดเพื่อใช้ private เพื่อใช้ส่วนตัวเลเยอร์2โอ้โหบอกนี่คือแสดงว่า นี่เป็นคนที่แบบวางแผนในทุกแง่มุมและในทุกมิติของการใช้ชีวิตเลย อืม คิดเอาละกัน แต่ยอมให้คนอย่างจิระ เขา ย มา อม ไป ยอ เข้าใน ม พื้นที่ เล่าเรื่องราวของชีวิตตัวเอง ให้คนอย่างจิระฟังแสดงว่าเนาะเห็นไหมเนี่ยบทเนี่ยมันแบบเนี่ยเห็นไหมพอเราไล่เลเยอร์เนาะปุ๊บอีนี่มันมีความสำคัญสำคัญจริงเพราะขนาดเนี้ยเขาไล่มาให้อย่างนี้เลยไง อืม เนี่ยแหละนี่แหละพี่ที่บอกว่าจะชวนคุย พี่จะชวนคุยเรื่องทีมแต่เอาไว้ก่อนไว้ EP หน้าขอดูอีกสักนิดนึง โอเค สำหรับ EP นี้ทุกคนรู้สึกแบบไหนยังไงบ้างชอบซีนไหนยังไง แล้วก็รู้สึกประทับใจกับซีนไหนตรงไหนยังไงบ้างเอามาเล่าให้ฟังหน่อย พี่เชื่อว่าน่าจะประทับใจกันหลายๆซีน แต่บอกเราสักนิดนึงได้ไหมครับว่าที่สุดของคุณใน EP 3คือซีนไหน อันนี้ นะ คือเสียงจริงเนาะอันนี้คือ จ เสีย ริ ง ง จริง จริงไม่ใช่ถ่ายซีรีส์อันนี้คือคิดดูว่าเที่ยงคืนแล้วมันยังวิ่งกันอย่างนี้ แล้วบ้านฉันยังได้ยินอยู่งงโอเค ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับแล้วหวังว่า Burnout Syndrome ก็จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนไม่เบิร์นเอาท์แน่นอน เพราะดูแล้วโอ้โหว้าวมากว้าวจริงๆว้าวในทุกเรื่องทุกราวจริงๆแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะเชิญพี่นุชชี่มาพูดมาคุยกันด้วยนะฮะ ที่ส่งเทียบอีกแล้วทุกคนเป็นไงโอเคครับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดีครับ บ บาย บาย